นะครับดับเครื่องนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์มีรถมาชนหรือว่าสั่นสะเทือนตัวกล้องจะติดเองนะครับเรามาดูกันนี่นะครับตัวกล้องจะติดขึ้นมาเองนะครับ